แม่สีมีอะไรบ้างแม่สีมีอะไรบ้างนะพวกเปรี้ยวเฮ้ยไม่โอ้ยใช่ไหมพี่งั้นเลยเฉยๆไอ้ต้ามึงต้องไปฝึกใหม่นะมอร์นิ่งครับทุกคนวันนี้อยู่กับพงษ์วันเดย์วิทย์พงษ์เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ใน1 วันของพงษ์ทำอะไรบ้างผมขอไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วเจอกันอย่างแรกเราต้องกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องต้องเดินด้วยกองทัพเฮ้ยถูกแล้วนี่พี่สั่งอะไรมากินนะพี่มันมีเกี๊ยวหมูต้มยำรับรองว่าร้านนี้ต้องแซ่บแน่นอนปกติพี่พงษ์ชอบทำอะไรไปหาเพื่อนคาเฟ่แล้วก็นั่งเล่นเกมด้วยกันส่วนมากเป็นเกมแบบเกมมือถืออะไรเงี้ยแนวแบบวางแผนกลยุทธ์พี่เป็นสายแครี่ชอบฆ่าว่างั้นใช่เกิดหลังเกมแบบนี้ก็จะมีเกมนึงก็เป็นเกมพวกเกมยิงอะไรเงี้ยแบบ Underground โดดล่มอะไรเงี้ยเอารู้อีกสปอนเซอร์เขาได้นะฮะโนวันในค่ายหน่อยแต่ว่าเห็นชอบเล่นเกมด้วยกันไอ้ต้าโอ้โหคนนี้เรียกว่าแบบงั้นเลยเฉยๆไอ้ต้ามึงต้องไปฝึกใหม่นะหันมาแล้วเห็นไหมมีเลี้ยงต้มยำนะครับผมบอกเขาว่ามีอะไรก็ใส่ให้หมดเราจะกินจนคุ้มเลยส่วนตัวเนี่ยชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวนะมื้อเที่ยงมื้อเช้าจะเป็นแบบพวกแบบเบรกฟาสต์อาหารแบบเบอร์เกอร์ขนมปังอะไรพวกนี้ง่ายเลยบางวันก็ไม่ตื่นมากินแบบข้าวเช้ารวมเที่ยงอะไรเงี้ยกำเมืองฮ้องว่าล้ำกันนะมออร่อยเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะฮะบ๊ายบายกำลังคิดว่าจะเอาแบบผสมสีกันอะผสมแม่สีมีอะไรบ้างนะจะวาดรูปประมาณแบบเป็นครอบครัวฝูงหมีเพราะว่าเป็นชื่อด้อมของพงเองอยากจะวาดเป็น Family อะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ขอแบบผสมแม่สีก่อนชอบความแบบได้ใช้แบบความคิดสร้างสรรค์ดีอยากจะวาดให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองนะวาดไม่ค่อยเก่งนะแต่จะพยายามวาดให้ดีที่สุดสมัยก่อนอะชอบแบบปั้นดินน้ำมันไงแล้วแบบพ่อแม่ก็แบบว่าโอ้ลูกปั้นเก่งขนาดโอ้ก็ไม่ค่อยได้ชอบวาดรูปเท่าไหร่แต่เหตุผลที่เลือกจะวาดรูปวันนี้ก็เพราะว่าแบบสบายใจดีอะมันดูแบบกูจะพูดอะไรกูจะพูดอะไรพี่จะพยายามวาดหมีให้แบบครบทุกตัวตอนนี้มีแค่ตัวเดียวกำลังจะแบบว่าขอวาดเป็นพื้นที่ป่าไม้แล้วกันฟากนี้เป็นทะเลแล้วอีกฟากหนึ่งจะเป็นภูเขาทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องอีกฟากหนึ่งเป็นทะเลอีกฟากหนึ่งเป็นภูเขาเพราะว่าผมชอบไปเที่ยวทะเลอีกที่หนึ่งก็เป็นภูเขาก็เป็นแบบชอบเที่ยวเมืองเหนืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีอารมณ์แบบว่ามีทั้งภูเขามีทั้งทะเลนะสังเกตไหมว่าแบบเวลาที่ทุกคนเขาจะไปทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบแบบเป็นนั่งโง่ที่ริมทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำไมพระอาทิตย์มันไม่ค่อยกลมเลยแย่แล้วพี่พงษ์ว่าศิลปะนี่บ่อยมากขึ้นนานๆครั้งดีกว่าไม่ได้ทำทุกวันหรอกเวลาพี่เบื่อพี่ทำเบื่อก็ชอบแบบซ้อมซะมากกว่าเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเล่นดนตรีก็สมัยเรียนพี่ก็เลยเรียนเอกเบสอะไรเงี้ยวันนี้ต้องโทรสัก1 บทเพลงได้จัดไปจะเอาเพลงอะไรอะขอก่อนได้นะเขินว่ะเด็กป.1ยังว่าสวยกว่ากูอีกมั้งเนี่ยโอเคตอนนี้เรากำลังจะลงสีกันแล้วผมวาดเป็นแนวแบบ Family Day นะครับผมไม่รู้ว่าในภาพนี้คนจะเก็ตไหมวาดไม่สวยเลยอ่ะอย่าว่ากันนะเฮ้ยทุกคนว่าดีปะทุกคนว่าดีปะแค่นี่คือ Family ครอบครัวหมีของพวกเรานะครับผม
ไม่รู้ว่าจะชอบไหมส่วนตัวผมชอบมากนะคือแบบมันวาดด้วยความแบบจากเอาจากใจตัวเองอะตอนแรกก็กะจะแบบเป็นวาดเป็นหมีตัวใหญ่แบบ1 เฟรมเลยแล้วก็วาดอารมณ์เป็นแบบทะเลแล้วก็มีภูเขาแล้วก็มีอะไรแบบแซมๆนิดหน่อยเห็นว่ามันจะมีแบบแฟมิลี่ครอบครัวหมีอยู่ก็เป็นแบบภาพสื่อถึงความรู้สึกพ่อหมีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการแจกแน่นอนเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมก็จะไปคาเฟ่นะครับผมไปทำกิจกรรมต่อไปบ๊ายบายนะครับตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วร้านเนี่ยจะออกแบบแนวแบบวินเทจมากๆเลยโอ้โหสวยนะสวยเลยนะสั่งเลยยังเอายังเอาเป็นอเมริกาโน่ขั้วกลางแล้วกันผมชอบความแบบผสมกันแมทระหว่างแบบขั้วอ่อนกับขั้วเข้มเริ่มแรกเนี่ยกินเข้มมาก่อนแล้วก็แบบมันรู้สึกขมไปมันรู้สึกขมแบบติดไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเปลี่ยนไปกินเป็นขั้วอ่อนพอเป็นขั้วอ่อนปุ๊บกินไปกินมาปุ๊บก็ติดเปรี้ยวแต่เขาบอกว่าวิธีกินกาแฟเนี่ยจะต้องกินแบบขั้วเปรี้ยวเฮ้ยไม่ขั้วอ่อนใช่ไหมพี่จริงๆถ้าบอกว่ากาแฟเนี่ยมันคือเม็ดผลไม้เนี่ยแหละครับจะอยู่ที่ว่าความชอบแต่ละบุคคลดีกว่าผมพูดอย่างนี้คือความถูกต้องในการกินกาแฟเนี่ยถ้าถามผมอ่ะมันคือการสกัดจากความร้อนแล้วก็ให้เป็นน้ำออกมานั่นหมายความว่ามันอยู่ที่ว่าเราชอบกินแล้วว่าเราอยากกินแบบไหนแล้วบางคนมีประสบการณ์ในการกินแบบชอบบอดี้เยอะมากบางคนชอบแบบความเป็นช็อตของกาแฟเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องการแบบกินเป็นผสมอะไรเลยเงี้ยก็มีแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนเลยแต่ที่นี่ก็จะมีรูปแบบการกินที่หลากหลายหน่อยครับอันนี้ไม่ต้องกินนะแค่ดมก็ตื่นแล้วนะ เรามาดูวิธีการเทกาแฟของบาริสต้าที่แบบสเปเชียลกันเริ่มเลยครับน่ากินกาแฟที่นี่อร่อยนะเนี่ยว่าไปคือจริงๆเป็นคนที่แบบว่าชอบมาคาเฟ่มากๆจะไม่ฟิกหรอกว่าจะเป็นสไตล์ไหนหรือแบบต้องธรรมชาติแนวสตรีทหรือแนววินเทจหรือแนวแบบแนวยุโรปอะไรเงี้ยคือผมก็ไปมาหมดแล้วแหละคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเปิดร้านคาเฟ่ใหม่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างแบบหลากหลายสไตล์จะพาตัวเองนั่นแหละไปให้หมดเลยคือเวลาว่างๆเนี่ยจะชอบแบบไม่รู้ทำอะไรก็แบบชวนเพื่อนมากินกาแฟชวนเพื่อนมาคาเฟ่อะไรพวกนี้นั่งคุยนั่งเมาส์มอยอะไรกันก็เป็นปกติของทุกคนเมนูที่ชอบสั่งเป็นอะไรส่วนตัวชอบสั่งเป็นแบบกาแฟนมแต่ไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยคือแบบเปลี่ยนวิธีการกินละเปลี่ยนวิธีการกินไปกินแบบว่าอเมริกาโน่แบบอย่างนี้แทนเขาเรียกว่าเป็นกาแฟดำนั่นแหละเอาง่ายๆคือมันแบบกินแล้วมันตื่นดีอ่ะมันไม่เหมือนกับพวกกาแฟที่มันแบบผสมนมทั่วไปเหมือนลาเต้คาปูชิโน่อะไรพวกนี้คือกินแล้วมันแบบมันได้กาแฟความล้วนๆมากกว่าก็เลยแบบไม่สั่งเป็นกาแฟนมเพราะว่ากินไปแล้วมันแบบท้องเสียชอบไปคาเฟ่ที่ชอบทำอะไรนั่นจริงคือเอาจริงเป็นคนที่แบบติดบ้านมากแทบจะไม่ค่อยได้ออกบ้านเลยคือต้องแบบรอเพื่อนโทรมาแบบว่าเอ้ยป่ะมึงออกไปคาเฟ่หน่อยเอาละฮะนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ผมได้สั่งกาแฟสเปเชียลทางบาริสต้าไปนี่คือเมนูกาแฟส้มมันดูเป็นเลเยอร์มากเลยเอามากินเลยวิธีกินต้องกินแบบเสยด้วยนะเสยเพื่อให้มันได้ texture ของมันมีความเปรี้ยวความหวานความแบบเมล็ดกาแฟก็ยังอยู่เมื่อกี้ที่สั่งไปก็เหมือนเดิมเลยคั่วกลางอร่อยครับภูมิใจมากเลยนานๆทีจะได้กินกาแฟที่แบบรสชาติที่แบบพัฒนาจริงๆโดยส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟไม่ค่อยกินทุกวันจะกินตอนต่อเมื่อทำงานเท่านั้นเพราะว่ากลัวนอนไม่หลับวันหนึ่งนี่แบบไปกินคาเฟ่ทีไปกินคาเฟ่ทีไปกินคาเฟ่ไปกินกาแฟทีแล้วแบบกาแฟของเขามันแรงเกินไปอ่ะบางทีเราเป็นคนที่แบบนอนหลับดึกอยู่แล้วด้วยกลายเป็นว่าดึกเข้าไปอีกลุงงี้กูไม่น่ากินเลยนะครับทุกคนสามารถมาลองได้ที่นี่คือ Union House แถวลาดกระบังใครที่ชอบแบบแนวสไตล์แบบว่าวินเทจแบบเก่าๆมาลองได้เลยกิจกรรมวันว่างของผมเนี่ยคือมันก็มีไม่กี่อย่างหรอกวันก็แบบมีคาเฟ่อีกอย่างก็คือซ้อมดนตรีและนี่เลยขาดไม่ได้ครับผมมากับลูกชายด้วยวันนี้มันเป็นงานอดิเรกที่วันหนึ่งเนี่ยต้องมีไม่มีไม่ได้ไม่งั้นจะแบบเหมือนขาดอะไรไปในชีวิตมาแนะนำน้องให้รู้จักกันดีกว่าหลายๆคนอาจจะเห็นกันแล้วนะครับผมน้องดำตัวนี้นะฮะแบ็กกี้ตัวนี้คือ Fender Jazz Bass Elite นะครับผมสีสายเบสตัวใหม่จริงๆมีอีกเบสหนึ่งด้วยมีตัวหนึ่งที่ตอนนี้อยู่บ้านหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วสีเป็นสี Sunburst เดี๋ยวอาจจะแปะรูปไปสักหน่อย
มาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้กันดีกว่าไวเลสนะครับผมไวเลสจูเนอร์มีเป็น noise gate ตัดเสียง G ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะคือคนที่เป็นนักดนตรีอยู่แล้วก็อาจจะเข้าใจที่ไม่ใช่นักดนตรีก็จะพยายามพูดให้เข้าใจมีเป็นตัดเสียง G เป็นมีคอมเพรสเซอร์แล้วก็มี PM หน้าที่ของตัวแรกเลยจูเนอร์นะครับผมก็คือตั้งสายห้ามเพี้ยนไม่ได้ตัวต่อไปเป็น noise gate ก็คือเป็นตัดเสียง G ถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมันจะเป็น G อะไรเงี้ยเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเรื่องเสียง G อะไรพวกนี้ต้องไม่มีเลยต้องเงียบตัวต่อไปก็เป็นคอมเพรสเซอร์นี่เหมือนว่าตัวควบคุมไดนามิกหรือควบคุมน้ำหนักการเล่นโดยส่วนตัวพงเป็นคนที่แบบว่าดีดน้ำหนักค่อนข้างแรงถ้าไม่มีก็จะแบบไม่ได้ตัวต่อไปเป็นปรีแอมเหมือนกับว่าเราพกหัวแอมมีไว้ติดตัวตลอดจะดีมากสำหรับเบสนะสำหรับเบสโอเคเดี๋ยวขอจูนสายหน่อยนิดนึงทำไมชอบเล่นเบสต้องเท้าความไปก่อนว่าตอนสมัยม.ต้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเริ่มเล่นดนตรีเลยแล้วแบบตอนนั้นกำลังจะตั้งวงกันตอนนั้นคือเล่นอะไรไม่เป็นเลยคือเพื่อนๆก็แบบมาสอนผมว่าเอาสักอย่างไหมคือมึงไปตีกลองก็ได้หรือแบบไปร้องเพลงหรือเล่นกีตาร์โปร่งอะไรก็ได้แล้วผมก็แบบได้ขอเล่นเป็นกีตาร์โปร่งแล้วกันนะคือยุคนั้นอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นยุคที่แบบเล่นกีตาร์โปร่งไปแล้วแบบจีบสาวไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นกีตาร์โปร่งแบบไม่เหมาะเอาแบบว่าเอาเครื่องอื่นได้ไหมผมก็เปลี่ยนไปเป็นกลองชุดพอเล่นไปเล่นมาปุ๊บก็ไม่เวิร์กเลยพอดีว่าตอนนั้นอ่ะคนมันตำแหน่งมันครบถ้วนแล้วซึ่งมันมีร้องมีกีตาร์มีกลองมีคีย์บอร์ดด้วยแล้วมันขาดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเบสผมก็เลยแบบลองดูก็ได้ไม่เสียหายคือเราก็มีพื้นฐานแบบพอสมควรเหตุผลที่เลือกเล่นเบสก็คือว่ามันมีความแบบเหมือนตัวเราเองอ่ะที่ว่าแบบรูปร่างภายนอกก่อนว่าพงแบบเป็นคนที่ตัวสูงมากมากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่เสียงเนี่ยเสียงทุ้มต่ำมันก็เหมือนกับเบสที่แบบว่ามันมีลักษณะที่แบบยาวแล้วก็เป็นเสียงทุ้มและเวลาที่จะแกะเพลงหรืออะไรเงี้ยจะตอบสนองดีกว่าเครื่องอื่นก็เลยเลือกเล่นเบสมาจนทุกวันนี้ไม่ได้เตรียมเพลงอะไรมาเลยอ่ะจะเอาไปเล่นตามฟิลแล้วกันก่อนเล่นอ่ะจริงๆต้องวอร์มนิ้วก่อนมันต้องแบบแนวล็อกไหมสะใจไปเลยครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเล่นเบสนะฮะเดี๋ยวมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ผมแบบว่าซุ่มมาตลอดเลยผมอยากจะเล่นแบบมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงสนามโกคาร์ทนั่นเองอยู่ข้างหลังผมนี่เห็นไหมแล้ววันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีแขกรับเชิญ1คนนะครับผมมาร่วมเล่นโกคาร์ทกับผมนั่นเองเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหแหมเจอกันโดยบังเอิญนะเนี่ยแต่ถือไมค์พร้อมเลยวันนี้เราก็จะมาซิ่งกันใช่เป็นไงเตรียมใจอย่างที่จะแพ้พี่โอ้โดเดี๋ยวให้คนดูเป็นคนตัดสินดีกว่าว่าใครจะเป็นคนชนะหรือว่าใครจะเป็นคนแพ้โอเคเรื่องซิ่งนี่ยอมไม่ได้ล่ะมั่นใจอะไรขนาดนั้นโอเค let's go ไปโอเคครับต้าเรากำลังจะเข้าสู่ในสนามรบกันแล้วคุณพร้อมไหมพร้อมสิ let's go แอบตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกได้ข่าวว่ามันก็อาจจะอันตรายนิดนึงแต่ว่าเราก็จะขับขี่ปลอดภัยครับผมโอเคเราไปแข่งขันกันก่อนแล้วเจอกันโอ้เสียงดังมาก
It's been a long day without you, my friend.โคตรมันขับตามติดเลยโอ้โหสั่นนะสั่นนะ มีช่วงหนึ่งอะตามติดเพราะว่าจะเอาฟุตแต่ว่าช่วงหลังๆอะพี่พงษ์นำไปไกลมากเลยตามไม่ทันสนุกมาก สนุกมากสนุกมากโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมโกคาร์ทนะครับผมสนุกมากๆเลยเราเล่นกับต้า สนุกมากๆ เป็นไงบ้างครับความรู้สึก แขนนี่แบบสั่นมาก ช่วงล่างมันเป็นช่วงล่างมันสั่นมากนะครับแล้วก็ถ้าใครเห็นคลิปเนี่ยเวลาขับเนี่ยแบบมือแบบสั่นมาถึงแขนเลยกล้ามขึ้นเลย กล้ามนี่คือแบบ มัสเซิลขึ้นเลย กลับไปนี่คือกล้ามขึ้นแน่นอนปวดแขนแน่นอนพรุ่งนี้ปวดแขนแน่นอนอ่ะโอเคหวังว่าทุกคนจะสนุกกับกิจกรรมวันเดย์วิดพงษ์นะครับในวันนี้ทั้งวันไปก่อนนะครับ เจอกันครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายโอเคครับก็หลังจากที่เราเล่นโกคาร์ทเสร็จเสียพลังงานไปเยอะนะครับผมเราก็ต้องมีการกินเพื่อเติมพลังงานเข้าไปกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็เล่นโกคาร์ทอีกรอบหนึ่งไม่มีแล้วโอเคครับผมขอตัวทานอาหารก่อนนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆเจอกันโอเคครับก็เพิ่งถึงห้องเลยแล้วก็เพิ่งอาบน้ำไปหมาดๆตะกี้นะครับก็ตอนนี้กำลังจะนอนเลยกำลังจะมาบอกฝันดีทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานอิ่มน้ำสำใจนะฮะคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผมวันนี้ต่อไปจะเป็นใครสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Beyond Cloud นะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับผมเทคแคร์ด้วยอย่าหลับดึกถึงแม้ว่าผมจะทำไม่ได้ก็ตามโอเค see you in my dream see you in my dream